ฮ่าฮ่าฮ่าที่รักดูสิเด็กคนนี้มีคิ้วและดวงตาเหมือนข้าแน่นอนว่าเป็นสายเลือดของข้าในบรรดา6 คนข้าเป็นคนเดียวที่เป็นลูกแท้ๆของเจ้าไม่เหมือนเจ้าเลยหรือไงจบแล้วเจ้าราชาอาจได้ยินใจข้าหรือเปล่าท่านเสด็จอะไรเป็นอะไรหรืออย่ามองฉันไม่รู้อะไรเลยฉันแค่เป็นเด็กทารกเท่านั้นจบแล้วยืนยันด้วยสายตาเขาได้ยินจริงๆนี่คงจบแน่แล้วเกิดมาเพียงไม่นานก็จะถูกเผาเป็นปีศาจแล้วฟาบาทอย่าทำให้ข้าตกใจสิข้าคือเด็กหญิงมีอะไรผิดไหมฟาบาทจะไปไหนเด็กยังเล็กไม่สามารถโดดลงอ้าวเริ่มรู้สึกผิดแล้วนี่เพิ่งเริ่มต้นนะฟาบาทจะไปไหนพระตำหนักตะวันออกพระโอรสเสด็จพระราชดำเนินเสด็จพระราชกุมารเสี่ยวจิ้งรุยบุตรชายคนแรกของพระมารดารัฐทายาทในปีนี้จบแล้วกำลังจะเปิดโหมดการกวาดล้างครั้งใหญ่แล้วพี่ใหญ่ไม่ใช่สายเลือดของเจ้าเลยนะเขาเป็นบุตรชายของแม่พระมารดาที่จะเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งแผ่นดินเจ็บคุณพ่อหวังใจเย็นๆเถอะเรื่องนี้อย่าโทษฉันเลยฟาบาทจะพาลูกของข้าหายไปไหนพระมเหสีเพิ่งคลอดลูกมาร่างกายอ่อนแอควรกลับวังไปพักผ่อนให้ดีแต่ลูกของข้าเป็นลูกสาวของข้าจะพาเธอไปพบพี่ชายของเธอมีปัญหาอะไรไหมฟาบาทจิงหยุนเธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ตอนนี้ถ้าคุณไปหาเธอจะรบกวนเธอเริ่มหาเหตุผลแล้วปกติแล้วคุณอยากให้พ่อแม่ลูกสนิทสนมกันวันนี้กลัวแล้วโอ้ยยะกราบทูลฝ่าบาททรงพระเจริญทำไมถึงมาด้วยตัวเองล่ะครับองค์รัชทายาทกำลังฝึกเขียนอักษรอยู่ในห้องนะครับให้เขาออกมาเถอะข้าพระองค์ขอถวายความเคารพแด่พระบิดาน่าเสียดายหน้าตานี้จริงๆครึ่งหนึ่งก็เหมือนพระมารดาอีกครึ่งก็เหมือนแม่ทัพใหญ่แห่งแผ่นดินแต่ไม่มีศักดิ์นิดที่เหมือนเจ้าสักอย่างองค์ชายขอถวายบังคมฝ่าบาททรงปลอดภัยและสงบดีฝ่าบาทนี่ใช่เจ้าหญิงน้องเพิ่งเกิดใช่ไหมน่ารักจริงๆคิ้วตาเหมือนฝ่าบาทมากอีกคนก็พูดว่าคล้ายกันอีกแล้วพวกเจ้าพวกนี้ตาไม่ดีหรือไงหรือชอบพูดโกหกทั้งที่เห็นชัดๆใช่ไหมข้าก็คิดว่าใช่เหมือนกันจิงหยุนเจ้าอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ต่อบิดาข้ารับใช้ปีนี้10 ขวบก็ครบ66 ปีแล้วเวลาผ่านไปเร็วจริงๆข้ายังจำเจ้าได้ตอนเกิดใหม่ก็เล็กแบบนี้เหมือนกันบุตรข้าจะมีวันนี้ได้อย่างไรทั้งหมดก็เพราะพระราชบิดาทรงเลี้ยงดูดีพระมารดาของเจ้าทรงดูแลเจ้าเป็นอย่างไรบ้างพระมารดาทรงรักและเอาใจใส่เสมือนเป็นบุตรของพระองค์เองทรงห่วงใยเป็นอย่างมากพูดมากไปแม่แท้ๆจะไม่รักเจ้าหรือแล้วท่านแม่ทัพใหญ่ล่ะเจ้าคิดว่าเขาเป็นคนอย่างไรท่านแม่ทัพใหญ่ข้ากับเขาไม่สนิทจริงหรือข้าได้ยินมาตอนเด็กๆเจ้าชอบไปที่บ้านนายพลตอนนั้นข้ายังเด็กไม่เข้าใจอะไรแค่รู้สึกว่าม้าของนายพลน่าสนใจเจ้าก็รู้เรื่องดีมากในวันเกิดอายุ8 ปีของเจ้าพระมารดาขอพระบิดานานกว่าจะได้มาจากแคว้นตะวันตกให้เจ้าคุณหันไปก็ให้กับลูกชายของแม่ทัพยังบอกว่าแม่ทัพคือคนที่คุณเคารพที่สุดพระบิดาตอนนั้นหน้าเขียวเลยสุดท้ายก็ยังทนได้มาจากแคว้นตะวันตกข้าจึงมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณลูกชายชอบมากชอบจนถึงกับให้คนอื่นไปเลยคุณรู้จักทำให้คนอื่นพอใจตั้งแต่อายุ8 ขวบใช้สิ่งที่ข้าประทานให้ไปทำให้ข้าบริวารพอใจพระบิดาโปรดอภัยพระโอรสตอนนั้นยังเยาว์และไม่รู้เรื่องพระโอรสยังเยาว์และไม่รู้เรื่องตอนนี้คุณอายุ16 ปีแล้วถึงเวลาที่จะใช้ตำแหน่งรัชทายาทที่ข้ามอบให้เพื่อวางแผนอะไรบางอย่างให้กับบิดาที่แท้จริงของคุณแล้วหรือยังพ่อลูกพูดอะไรอยู่ลูกฟังไม่เข้าใจไม่สามารถทนได้ต้องไม่ทนถ้าทนก็เหมือนตายฟังไม่เข้าใจดูเด็กคนนี้สิเขาเหมือนข้าลองดูตัวเองอีกครั้งบอกหน่อยสิว่าเธอเหมือนข้าตรงไหนพระบิดาลูกข้าก็อย่าทำรั้นเลยหลังหูซ้ายของเธอมีไฝเม็ดหนึ่งเหมือนกับแม่ทัพใหญ่แป๊ะเพิ่งเกิดก็เห็นแล้วแต่ก่อนพระบิดาอาจจะตาบอดจึงไม่เคยสังเกตเห็น
16 ปี ข้าดูแลลูกคนอื่นมานานถึง16 ปี ยังให้เขาเป็นรัชทายาทฮ่าฮ่าฮ่าประกาศพระราชโองการรัชทายาทเสี่ยวจิงรุ่ยมีคุณธรรมบกพร่องจะทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมให้ยกเลิกเป็นสามัญชนและให้ข้าพเจ้าดื่มสุราข้าจะทำตามพระราชโองการไหมพ่อลูกห้ามทำแบบนี้หวังเต๋อทุกคนในพระราชวังด้านในและด้านนอกที่รู้เรื่องนี้ถูกจัดการเรียบร้อยแล้วคือจิงหยวนจิงหยวนลูกชายของข้าคือเจ้าที่ทำให้ลูกชายของข้าตายพระราชมารดาโปรดใจเย็นๆฮ่องเต้หล่าเสี่ยวหยานอยู่ที่ไหนให้เขาออกมาพบข้าฝ่าบาทเสด็จไปตำหนักองค์ชายสองแล้วพะยะค่ะองค์ชายสองเชิญเสด็จฝ่าบาทไปตำหนักองค์ชายสองพะยะค่ะเสด็จพ่อเหตุใดท่านจึงมาด้วยพระองค์เองนี่คือน้องสาวคนเล็กหรือให้ลูกได้ดูหน่อยพะยะค่ะเสด็จพ่อจิงหมิงได้ยินว่าช่วงนี้เจ้าได้ภาพวาดของจิตรกรเอกสมัยก่อนมาภาพหนึ่งเอามาให้ข้าดูหน่อยนี่คือสิ่งที่ลูกได้มาอย่างยากลำบากกำลังจะนำเสนอให้พระบิดาชมพระบิดาโปรดดูความยิ่งใหญ่ของภูเขาและน้ำนี้ลายมือที่แก่กล้านี้ของปลอมพระบิดานี่มันจะเป็นไปได้ยังไงนี่คือห้องต้องห้ามฝีมือหยาบกร้านลุงของเจ้าใช้เงิน 5,000 เหรียญทองซื้อของแบบนี้ให้เจ้าลูกเอ๋ยพระบิดาขออภัยในความผิดพลาดลูกข้าไม่รู้ว่านี่เป็นของปลอมพระบิดาจะรู้ได้อย่างไรเรื่องเงิน 5,000 เหรียญทองนี้มีแต่ข้ากับลุงเท่านั้นที่รู้เจ้าไม่รู้ใช่ไหมคุณไม่รู้ว่านี่เป็นของปลอมแล้วคุณรู้ไหมลุงของคุณโกงเงินเดือนทหารของกองทัพทางตะวันตกเฉียงเหนือไป300,000 เหรียญทหารที่ชายแดนอดอยากและหนาวเย็นเสี่ยงชีวิตปกป้องประเทศแต่คุณแม่และคุณกลับอยู่ในเมืองหลวงใช้ชีวิตหรูหราแบบนี้อันนี้ยิ่งหายใจไม่ออกพ่อของเขาแค่พูดเป็นคำพูดของคุณนางเท่านั้นดูร่างกายที่ผอมแห้งของเขาสิไม่มีความกล้าหาญครึ่งหนึ่งของเจ้าหญิงผู้เป็นจักรพรรดิเลยข้าจะถามเจ้าอีกครั้งเจ้าเป็นลูกของใครกันแน่บิดาข้าเป็นบุตรของพระบิดาข้าเป็นบุตรโดยสายเลือดของพระบิดาเองในสายเลือดของเจ้าที่เป็นลูกแท้ๆไหลเป็นเลือดของคุณนางโลภมากคนนั้นเจ้าก็สมควรเป็นบุตรของข้าแล้วหรือมาเถอะข้ารับใช้อยู่ที่กรมราชเลขารัฐมนตรีสั่งให้ตรวจสอบทั้งครอบครัวของข้าทั้งหมดถูกจับขังในคุกสวรรค์รอสอบสวนและประหารชีวิตพระโอรสสองเซียวจิงหมิงร่วมมือกับขุนนางผู้มีความผิดทั้งในและนอกวังมีเจตนากบฏโปรดเมตตาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจิงหมิงไม่มีความผิดเขายังเป็นเด็กอยู่เป็นความผิดของข้าพเจ้าเป็นความผิดของครอบครัวข้าพเจ้าหากจะลงโทษก็ลงโทษข้าพเจ้าเถอะปล่อยเด็กเถอะนะปล่อยเขาเถอะราชินีลูกชายที่เจ้าคลอดออกมานี่แต่ละคนทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆไม่พระองค์ก่อนที่ท่านจะขอร้องลองคิดดูว่าข้าควรไปที่ไหนต่อดีไม่กรุณาเถอะน้องสาวคนที่3พ่อของเขาคือขุนนางระดับสูงแต่เจ้าหญิงคนนี้ถือว่าฉลาดคาดว่าน่าจะไม่ง่ายที่จะจัดการเสียดายที่คนเก่งแบบนี้เป็นของคนอื่นพ่อของเขาเป็นคนที่พูดจาโบราณมากเมื่อครั้งที่พระราชาเป็นเพียงพระมเหสีทั้งสองมักจะพูดคุยเกี่ยวกับบทกวีด้วยกันใครจะคิดว่าภรรยาเพื่อนคนนี้จะไม่เกรงใจขนาดนี้ข้าพเจ้าขอคารวะเสด็จพ่อเสด็จพ่อกำลังทำอะไรอยู่หรือพะยะค่ะลูกใจไม่สงบเลยอยากเขียนตัวอักษร2-3 คำเพื่อให้ใจเย็นลงโอ้เจ้าเดาได้ตั้งนานแล้วจากท่าทีของตำหนักตะวันออกกับองค์ชายรองว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเจ้ากำลังเสี่ยงดวงอยู่เดิมพันว่าพ่อหลวงยังคิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกสาวจริงหรือข้าก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นกันให้เจ้าเขียนอักษรให้ข้าดีกว่า你替朕写一幅字吧ไม่ทราบว่าพ่อหลวงต้องการให้บุตรเขียนอะไรบ้านเมืองสงบสุขบ้านเมืองสงบสุขนี่คือคำสอนของจักรพรรดิองค์กรนี่คือความปรารถนาตลอดชีวิตของเสี่ยวหยานในขณะนี้คำ4 คำนี้คือเครื่องหมายแห่งความตายบุตรขอรับคำสั่ง
遵旨。มาแล้ว ไม่สามารถซ่อนอยู่ได้แล้วลายมือของหลิวเหวินป๋อมีชื่อเสียงในเรื่องกระดูกและลมโดยเฉพาะการเขียนตัวหน้าจะมีการยกขึ้นเล็กน้อยอย่างมากเรียกว่ามีบ่วงจิ้งจอกตั้งแต่เด็กเธอเรียนเขียนอักษรกับเขานิสัยนี้ฝังลึกอยู่ในใจแล้วพระบิดาแพ้แล้วแพ้อย่างสิ้นเชิงเขียนได้ดีไม่ผิดหวังที่เป็นลูกสาวของอาจารย์หลิงแม้แต่การเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมก็ทำได้อย่างละเอียดพระบิดาจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นการพูดลับเกี่ยวกับวัฒนธรรมนั่นเป็นคำเปรียบเทียบส่วนตัวของการเขียนของพระบิดาฉันเกลียดเจ้าทำไมเจ้าถึงต้องพูดออกมาเจ้าปีศาจนี้ฆ่าเจ้าเลยดีไหมคนมาลากเขาออกไปประหารด้วยดาบเสี่ยวอี้คุณเป็นเรื่องตลกที่ใหญ่ที่สุดคุณคิดว่าฆ่าเราแล้วจะสบายใจได้หรือแม่ของฉันจะไม่ปล่อยคุณไปคุณปู่และลุงของฉันรวมถึงแม่ทัพใหญ่แห่งแผ่นดินอาณาจักรของคุณจะเป็นของคนอื่นในไม่ช้าอย่าโกรธเพื่อผู้หญิงแบบนี้โกรธมันไม่คุ้มค่าของเก่าไปของใหม่มาต่อไปก็มีลูกแท้ๆอีกเยอะอย่าคิดมากเลยพ่อคิดมากยิ่งเจ็บปวดตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเศร้าการปฏิวัติยังไม่สำเร็จเพื่อนร่วมงานยังต้องพยายามต่อไปยังเหลืออีก2 อันไม่รีบจัดการเลยจะเก็บไว้ปีใหม่หรือไงหวังเต๋อเสด็จไปที่อู่หญิงเตียน摆驾去武英殿ฝ่าบาทโปรดหยุดเถิดข้าผิดไปแล้วข้าสมควรตายหลายครั้งท่านฆ่าเถิดปล่อยเด็กที่เหลือไปเถิดพวกเขาไม่มีความผิดแล้วข้าล่ะข้าก็ไม่ผิดหรือเป็นความผิดของข้าทั้งหมดเป็นความผิดของข้าขอท่านเห็นใจในความสัมพันธ์สามีภรรยาที่ผ่านมาเถิดความสัมพันธ์ของคู่สมรสตั้งแต่เธอคลอดลูกนอกสมรสคนแรกออกมาเราก็ไม่มีความสัมพันธ์อะไรแล้วอย่าพูดพล่อยกับเขาเลยผู้หญิงคนนี้เลวมากตอนนี้กำลังแสดงละครเศร้าอยู่หวังจะเลื่อนเวลาออกไปเขาคงส่งคนออกจากวังแล้วแน่ๆรีบไปแจ้งทางบ้านแม่ของนางกับแม่ทัพใหญ่ประจำเมืองแล้วถ้าไม่รีบอีกเดี๋ยวพวกเขานำทหารบุกเข้ามาจะลำบากเอานะดูรูปร่างนี่สิพ่อของเขาคือจางเลี่ยนแม่ทัพองครักษ์เป็นชายแกร่งคนหนึ่งยืนของฝ่าบาทที่เป็นจักรพรรดิผู้สุภาพเรียบร้อยนี่ไม่ใช่เลยนะฝ่าบาทเสด็จพ่อมาได้อย่างไรพะยะค่ะพ่อลองดูท่าชกใหม่ที่ข้าเพิ่งฝึกได้สิว่ามันเจ๋งไหมพ่อลองถามดูสิว่าท่านใครสอนท่านมานะท่านซางสอนข้าเองท่านซางบอกว่านี่คือมรดกของตระกูลซางเรียกว่าหมัดปิดภูเขาหมัดของตระกูลซางเสร็จแล้วเด็กโง่นี้เอามีดไปให้เขาเองไม่ฝึกมวยของจักรพรรดิเลยหรือไปฝึกมวยโบราณของบ้านในต่างชาตินี่ไม่ใช่การหาตายหรือไงพ่อลูกท่านชอบจางเหลียงมากหัวหน้าจางดีมากกับลูกท่านมักพาลูกออกจากวังไปขี่ม้ายังสอนลูกต่อยมวยด้วยเวลาที่ท่านอยู่กับลูกยังมากกว่าพ่อเสียอีกดีถ้าเธอชอบเขาขนาดนี้ข้าจะส่งเธอไปพบเขาไปพบผู้บัญชาการจางเขาไม่ได้อยู่ที่นอกวังเหรือผู้บัญชาการทหารองครักษ์จางเหลียงและเลยหน้าที่วางแผนไม่ดีข้าตัดตอนเสี่ยวจิงอู่ในที่เกิดเหตุสายเลือดไม่บริสุทธิ์ไม่ใช่บุตรของข้าให้เป็นคนธรรมดาพระบิดาทำไมพระองค์ทรงทำผิดอะไรเจ้าไม่ได้ผิดที่ผิดคือแม่ของเจ้าแล้วก็คุณลุงที่แสนดีของคุณนั่นโอ้เด็กน้อยที่น่าสงสารจนถึงตายก็เป็นแค่คนงี่เง่าวาดผีดีกว่าฉันทำความดีเพื่อให้คุณตายอย่างเข้าใจแม่ของคุณคือฮ่องเต้คุณลุงที่แสนดีของคุณจางเหลียเจ้าหน้าที่ทหารของกองทัพพิทักษ์พระราชวังคือพ่อแท้ๆของคุณพระบิดาเลี้ยงเจ้ามา12 ปีสุดท้ายก็เป็นการเลี้ยงลูกของลูกน้องตัวเองเจ้าไม่คิดบ้างหรือว่าเขาจะโกรธจางเหลียคือพ่อแท้ๆของเจ้าอ๋อเป็นแบบนี้เองข้าก็คือบุตรชายของเขา
ไม่แปลกเลยไม่แปลกทำไมข้าถึงเรียนไม่เก่งเลยทักษะดาบของพวกเจ้าชั้นสูงกลับเหมาะสมกับการฝึกหมักทางภูเขาของเขาโดยธรรมชาติฮ่าพ่อลูกฉันเรียกท่านอีกครั้งพ่อลูกฉันไม่ได้เกลียดท่านถ้าจะฆ่าก็ฆ่าเถอะแค่ขอให้ท่านทำเรื่องหนึ่งได้ไหมท่านไม่มีสิทธิ์เสี่ยวหยานจำไว้แม่ของฉันไม่ได้มีแค่ลูกชายคนเดียวนายฆ่าไม่หมดหรอกบัลลังก์นี้ของนายสักวันจะถูกคนในตระกูลจางของเราได้นั่งฝาบาททางประตูวังจัดการเรียบร้อยแล้วยังเหลืออีกกี่คนเหลืออีก1 คนสุดท้ายเจ้าหญิง5ผู้มีชื่อเสียงเสี่ยวหญิงซิ่วปีนี้อายุ10 ขวบพ่อของเขานี่แปลกจริงๆไม่ใช่ขุนนางก็ไม่ใช่แม่ทัพผู้เกรียงไกรเป็นจิตรกรในวังที่มาจากแคว้นตะวันตกเมื่อก่อนพระมารดาใช้เวลานานกว่าจะเชิญเขาเข้าวังสุดท้ายก็วาดไปวาดมาก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาพ่อลูกนี่หัวแทบจะกลายเป็นทุ่งหญ้าแล้วนะไปวังจินซิ่วก็ลักษณะของลูกครึ่งมันชัดเจนมากเลยช่างภาพจากดินแดนตะวันตกเมื่อก่อนก็มีตาคู่นี้แหละพ่อลูกตอนนั้นตาบอดหรือใจใหญ่กันแน่ถึงไม่เคยสงสัยเลยสักนิดหยุนซิ่วภาพวาดได้ดีมากเลยลูกขอรับวาดเล่นๆหน้าวิธีการวาดแบบนี้ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนใครสอนเจ้ามาเด็กโง่อย่าทำเกินไปเลยพ่อของเธอน่าเป็นจิตรกรอลัน3 ปีก่อนเพราะอยากพาเธอหนีไปดินแดนตะวันตกก็ถูกแม่ของเธอฆ่าปิดปากศพถูกฝังอยู่ที่สุสานนรกร้างนอกวังข้าถามเจ้าอีกครั้งใครสอนเจ้าให้วาดแบบนี้คืออาจารย์อลันสอนฉันครับฮ่าเขาไม่ใช่อาจารย์ของเจ้าเขาคือพ่อของเจ้าเจ้าและพ่อของเจ้าก็เหมือนกันต่างก็มีดวงตาที่ไม่ใช่ของที่นี่เจ้าเหมือนแม่ของเจ้าล้วนเก่งเรื่องหลอกลวงพระบิดาข้าต้องการไปพบเขาดีข้าจะทำให้เจ้าให้เขามีเกียรติหน่อยข้ารับทราบพระองค์เสร็จสิ้นแล้ว2 มือข้างนี้วันนี้ออกคำสั่งประหารชีวิต5 คำสั่งเด็ก5 คนที่เคยเหมือนลูกแท้ๆของเราตอนนี้กลายเป็นกระดูกแห้งไปแล้วฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบนี่คือการเริ่มต้นการแก้แค้นที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นคนถัดไปคือผู้ที่เริ่มต้นทุกอย่างนี้พระมารดาผู้ดีของเราอย่าดูเลยดูมากไปใจมันยิ่งอึดอัดพูดตามตรงคุณก็เป็นคนที่น่าสงสารทุ่มเทหัวใจไปจริงๆแต่กลับได้มาเป็นการหลอกลวงอย่างเต็มรูปแบบถึงแม้จะเป็นจักรพรรดิที่เลวร้ายแต่ในฐานะพ่อเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ดาบไม้เล่มนี้เขาให้เจ้าชายทำเอง
เหล่าจิตรกรกูเจอในคืนเดียวกลายเป็นฟองอากาศพ่ออย่าร้องให้เลยมันผ่านไปแล้วท่านยังมีข้าผู้นี้ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านใช่แล้วข้ายังมีท่าน朕还有你ข้ามีเพียงท่านเท่านั้นเซียวเหยียนฉันจะฆ่าเธอระวังนะเข็มมีพิษทำไมเล่นละครเศร้าเสร็จแล้วถึงเริ่มลงมือฆ่าเลย戏就开始下杀手了เซียวเย่เธอนี่มันฆาตกรเธอนี่มันผู้ประหารพวกเขาคือเด็กของเธอทำไมถึงลงมือแบบนี้พระราชินีเธอลืมอะไรไปหรือเปล่าพวกเขาไม่ใช่ลูกของข้าพวกเขาคือลูกของเจ้าและชู้ของเจ้าเจ้าพูดเหลวไหลพวกเขาคือลูกของเจ้าถ้าพวกเขาคือของเจ้าก็ต้องเป็นลูกของข้าทำไมเจ้าถึงต้องฆ่าข้าเพื่อให้ลูกชายคนโตของเจ้าลูกของแม่ทัพผู้รักษาชาติขึ้นครองบัลลังก์อย่างถูกต้องใช่ไหมคุณพูดถูกทั้งหมดจิ้งอยู่ไม่ใช่ลูกของคุณจิ้งหมิงก็ไม่ใช่เจ้าก็ไม่ใช่จิ้งอู่ก็ไม่ใช่หยุนซิ่วก็ไม่ใช่พวกเขาทั้งหมดคือความภาคภูมิใจของฉันพวกเขาคือผลผลิตของฉันกับผู้ชายที่รักฉันมีเพียงแค่เธอเท่านั้นเสี่ยวหยางเธอเป็นอะไรไปแต่งงานกับฉันก็เพื่ออำนาจทหารเท่านั้นพูดจบแล้วข้ารักเจ้าไม่ได้เจ้ายังจำได้ไหมนี่คือของขวัญที่เจ้ามอบให้ขาก่อนแต่งงานเจ้าบอกว่าชอบดอกท้อข้าปลูกต้นพิษให้เจ้าเต็มไปหมดเจ้าบอกว่าชอบภาพจากแคว้นตะวันตกข้าหาช่างภาพมาให้เจ้าบอกว่าชอบฟังเสียงดนตรีข้าหาเครื่องดนตรีมาให้แต่เจ้ากลับตอบแทนข้าด้วยหมวกสีเขียว5 หมวกและเข็มที่อยากฆ่าข้าราชินีใจของเจ้าทำมาจากอะไรกันแน่ไม่ใช่ประกาศพระราชองค์การพระมเหสีหลิวมีความประพฤติเสื่อมเสียจะทำให้เกิดความวุ่นวายมีเจตนาฆ่าพระราชาปลดพระมเหสีออกส่งไปอยู่ในวังเย็นตระกูลหลิวถูกประหารทั้งตระกูลทำให้ตระกูลถูกลงโทษโปรดทราบใช่แล้วเจ้าผีตัวน้อยเจ้าทำให้ครอบครัวของข้าเดือดร้อนถึงข้าจะเป็นผีข้าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไปเสี่ยวหยางเจ้าคนใจดำและขอให้ทุกคนทราบเมื่อวานนี้ในวังเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเชื่อว่าทุกคนคงได้ยินข่าวกันมาบ้างวันนี้ข้าจะให้คำชี้แจงแก่ทุกคนประกาศตามพระราชองค์การของพระเจ้าแผ่นดินพระมเหสีหลิวมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมร่วมมือกับแม่ทัพใหญ่แห่งแผ่นดินรัฐมนตรีฝ่ายบุคคลและอาจารย์ใหญ่แห่งสำนักท่านหลิงรวมถึงหัวหน้าทหารในพระราชวังให้กำเนิดลูกหลานปลอมของมังกรก่อความวุ่นวายให้กับแผ่นดินใจของเขาสมควรต้องถูกลงโทษองค์รัชทายาทเสี่ยวจิงด้วยและอีก5 คนล้วนเป็นลูกหลานของกบฏได้ถูกลงโทษเมื่อวานนี้พระราชินีหลิวถูกลดสถานะเป็นสามัญชนถูกขังในวังเย็นตลอดไปแม่ทัพใหญ่และรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆรวมทั้งชูรักของเขาสมควรต้องถูกลงโทษฆ่าล้าง3 ตระกูลหลิวคิดกบฏประหารทั้งตระกูลล้างเผ่าพันธุ์ทั้ง9 ตระกูลการกวาดล้างครั้งใหญ่เริ่มแล้วดูคนในกลุ่มของเสนาบดีกรมข้าราชการหน้าซีดไปหมดยังมีลูกน้องของแม่ทัพใหญ่แห่งประเทศขาสั่นแล้วเห็นทีจะมีคนต้องถูกประหารแน่ๆบรรดาขุนนางทั้งหลายเห็นด้วยหรือไม่ฝ่าบาททรงฉิบแหลมพวกกบฏเช่นนี้สมควรลงโทษอย่างรุนแรงข้าขอสนับสนุนข้าพเจ้าเห็นด้วยช่างเป็นพระราชวินิจฉัยที่ดีจริงประกาศคำสั่งของฝ่าบาทกระทรวงการลงโทษและศาลใหญ่3 ฝ่ายจะประชุมกันให้รีบสืบสวนคดีนี้ทันทีลงโทษผู้เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาดทหารต้องตรวจค้นบ้านของผู้กบฏทั้งหมดทรัพย์สินจะถูกยึดขอให้ข้าราชบริพารทราบว่าบุตรของข้าทั้งหมดล้วนถูกทำร้ายโดยบุตรที่ไม่ดีขอให้สวรรค์เมตตาให้ข้ายังมีเลือดเนื้อเหลืออยู่บ้างบุตรสาวในพระราชหายของข้าพเจ้าชื่อเสี่ยวหนิงอันเป็นบุตรเดียวของข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ได้รับการบรรจุเป็นเจ้าหญิงผู้คุ้มครองประเทศและดูแลการปกครอง พระราชทานตราเงินและยกย่องให้เป็นเจ้าหญิงผู้ปกครองคำสั่งสุดท้ายของพระราชกฤษฎีกาเทียบเท่ากับเจ้าชายตั้งแต่โบราณผู้หญิงไม่ควรเข้าแทรกแซงการเมืองให้คนแก่ใจแข็งเจ้ากรมทหารบกในสมัยนั้นคือเจ้าที่สนับสนุนให้เป็นแม่ทัพใหญ่กลัวจะถูกลงโทษใช่ไหมอธิบดีกรมตรวจราชการลูกชายเจ้าก็แต่งงานกับลูกสาวของตระกูลหลิวกลัวจะถูกเชื่อมโยงไปด้วยใช่ไหมเจ้ากรมกระทรวงพิธีการเจ้าคนแก่หัวโบราณก็รู้แต่จะยึดถือกฎเกณฑ์ของบรรพบุรุษไม่ปล่อยข้ารู้ว่าพวกเจ้าคิดอะไรอยู่แต่ข้าตัดสินใจแล้วใครเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยพระเจ้าหญิงทรงพระเจริญพระเจริญพระเจริญยิ่ง长公主殿下千岁千岁千千岁พ่อที่เด็ดขาดแบบนี้ดูเหมือนว่าชีวิตของข้าจะปลอดภัยแล้วถ้าทำร้ายข้าคือทำร้ายแผ่นดินพระราชาจะฉีกคนใดก็ได้ข้าราชการชราขอถวายบังคมพระองค์ท่านอัครมหาบดีเชิญนั่งเถิดมีเรื่องอะไรฝ่าบาทในกรุงมีการจับกุมอย่างเร่งด่วนทุกคนต่างรู้สึกไม่ปลอดภัยข้าราชการผู้เฒ่าขอกราบบังคมทูลฝ่าบาทให้ชะลอความรุนแรงลงสำหรับผู้ที่ให้ความร่วมมือสามารถมีความเมตตาได้หรือไม่เพื่อให้สถานการณ์ในราชสำนักสงบลงผู้เฒ่านี้ช่างเป็นคนที่มีแต่หนังสือจริงๆใจดีไม่เลวแค่ขาดปัญญาทางการเมืองนิดหน่อยตอนนี้พูดความเมตตากับศัตรูอำนาจของตระกูลหลิวและแม่ทัพจิ้นกัวพันกันยุ่งเหยิงวันนี้ปล่อยไป1 คนพรุ่งนี้พวกเขาก็สามารถรวมตัวก่อกบฏได้การมีความเมตตาต่อศัตรูคือการโหดร้ายต่อเราเองท่านอัครมหาบดีเสนาบดีท่านคิดว่าข้าฆ่าไปมากเกินไปหรือไม่ข้ารับรองว่าไม่กล้าทำเช่นนั้นข้ารู้ว่าท่านกลัวว่าระบบราชการจะไม่มั่นคงแต่ในช่วงเวลานี้ยิ่งต้องใช้โทษรุนแรงข้าจะให้ทุกคนที่มีใจไม่ซื่อสัตย์แม้แต่ความคิดจะก่อกบฏก็ไม่กล้าหรือฝ่าบาททรงฉลาดเฉลียวคือข้าขอผิดเองที่ไม่รอบคอบลุกขึ้นเถอะหวังเต๋อเอารายชื่อให้เขาหน่อยนี่คือรายชื่อการประชุม3 สำนักลองดูว่ามีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมไหมรายชื่อนี้ไม่ดีเลยขาดคนไปมากเกินไปดูเหมือนว่า3 สำนักก็มีเรื่องลับด้วยอัครมหาบดีฝ่ายขวากองทัพป่องหมางนั่นคือบุตรบุญธรรมของแม่ทัพใหญ่แห่งชาติในรายชื่อกลับไม่มีรองอธิบดีกรมการคลังหลานชายของจักรพรรดินีหลิวที่คอยโอนย้ายทรัพย์สินก็พลาดไปยังมีเจ้าอธิบดีศาลใหญ่เจ้าเค่อหมิงที่รับเงินจากตระกูลหลิว300,000 ตำลึงโจรเรียกโจรที่อันตรายที่สุดคือเจ้าเมืองปักกิ่งซุนเชิ่อที่ควบคุมทหาร 3,000 นายถูกซื้อไปนานแล้วถ้าทำการก่อความวุ่นวายผลลัพธ์จะไม่อาจคาดเดาได้รายชื่อนี้ของพระองค์ข้าราชการเก่าเห็นว่ามีรายละเอียดมากแล้วใช่ไหมเพราะว่าขุนนางแม่ทัพก็เห็นว่าไม่มีปัญหางั้นก็ถอยก่อนเถอะถ้าไม่ใช่เจ้านิ่งอันข้ากลัวว่าจะถูกใจร้ายของเหล่าเสนาบดีชั่วจนต้องตายเฮ้ไม่เป็นไรเลยใครให้คุณเป็นพ่อฉันล่ะฮึหวังเต๋อท่ากำลังส่งรายชื่อให้หลงหยงเว่ยผู้บัญชาการให้เขาไปจัดการเองบอกเขาว่าฉันต้องการคนมีชีวิตฉันจะตามพวกเขาขุดเอาพรรคพวกทั้งหมดออกมาไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวรับคำสั่งแล้วไปกันเถอะยิ่งพ่อจะพาไปดูบ้านใหม่ของเจ้าหนิงอันชอบไหมนี่คือบ้านพระราชยาพ่อเอาของดีในคลังหลวงมาเต็มไปหมดมันสิ้นเปลืองเกินไปพ่อฉันเป็นแค่เด็กทารกจะเข้าใจอะไรมีเงินขนาดนี้น่าจะให้รางวัลทหารที่ชายแดนมากกว่าพวกเผ่าป่าทางเหนือไม่ค่อยสงบในช่วงนี้ระวังพวกเขาจะใช้โอกาสนี้เข้ามาโจมตีเราในช่วงที่เรามีปัญหาภายในหวังเดชส่งพระราชองค์การของข้าให้ส่งเงินขาว1 ล้านตำลึงจากเมืองหลวงและทองคำ100,000 ตำลึงให้ส่งไปยังเขตเหนือทันทีรางวัลทหารทั้ง3ฝ่าบาททรงมีคลังหลวงตอนนี้ข้าทรงใช้เงินของตนเองในนามของพิษภายในข้ารับคำสั่งด้วยเข็มเงินท่านพ่อท่านกำลังจะเป็นบ้าแล้วถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ต้องรอให้ศัตรูโจมตีมาเจ้าก่อนจะล่มสลายเองเจ้าควรพักผ่อนให้ดีซะก่อนข้ากลัวจริงๆถ้าข้าหลับตาไปแล้วเจ้าจะหายไปเลย
โอ้การทรยศครั้งนี้ทำให้เขากลายเป็นนกที่ตกใจกลัวเพื่อให้เจ้าหายกังวลดูเหมือนข้าจะต้องร่วมมือบ้างแล้วหนิงอานเจ้าดูสินี่เป็นรายงานการตรวจสอบเกี่ยวกับบ้านเจ้าแห่งจงกูหวังโจวแกคนนี้รวยจนเทียบได้กับประเทศแค่ในคลังเงินก็พบเงิน5 ล้านตำลึงยังมีคลังทหารเอกชนที่สามารถจัดตั้งได้ 3,000 คนแค่นี้เหรอไม่น่าเป็นไปได้แกหมานี่โลกมาหลาย10 ปีจะมีแค่5 ล้านได้ยังไงแล้วยังมีทหารเอกชนอีก 5,000 คนอุปกรณ์ไปไหนแล้วให้ฉันคิดดูใช่แล้วในนิยายเคยพูดถึงภูเขาเทียมในสวนหลังบ้านของเขามันเป็นที่ว่างด้านล่างมีอุโมงค์เชื่อมตรงไปยังคฤหาสน์นอกเมืองภูเขาทองภูเขาเงินที่แท้จริงอยู่ที่นั่นด้านล่างหลิงยงเหวยผู้บัญชาการอยู่ที่ไหนข้าพระพุทธเจ้ากำลังพาคนไปที่ตำหนักแม่ทัพใหญ่ทำให้ภูเขาเทียมในสวนหลังบ้านของเขาถล่มลงมาด้านล่างมีอุโมงค์ฝ่าบาทข้าพระพุทธเจ้าจะปฏิบัติตามพระบัญชาหนิงเอ๋อเจ้าช่างเป็นสมบัติที่สวรรค์ประทานให้ข้าจริงๆและข้าจะไปนอนที่พระตำหนักข้างๆสักครู่พระองค์ทั้ง3 ท่านนี้เป็นพี่เลี้ยงและแม่บ้านที่เชื่อถือได้ที่สุดในวังกรุณาตรวจสอบเพื่อเลือกผู้ดูแลใกล้ชิดขององค์หญิงใหญ่นี่คือคุณนาลิวมีประสบการณ์มากไม่ได้มือไม่สะอาดเมื่อเดือนที่แล้วขโมยผ้าจากคลังเสื้อออกไปขายของเล่นของฉันจะถูกเขาขโมยหมดถัดไปนี่คือคุณแม่เจ้าทำงานเก่งอันนี้ยิ่งไม่ไหวเธอเป็นคนของหวังซี่อยู่เบื้องหลังวันหนึ่งถ้าคิดไม่ออกจะวางยาพิษในนมของฉันร้องให้ก็ไม่มีที่ให้ร้องพาเธอออกไปตรวจสอบประวัติให้ละเอียดหน่อยอ้าวแม่นางจางคนนี้ก็ดูไม่เลวตระกูล3 ชั่วคนบริสุทธิ์ลูกชายรับราชการในกองทหารองครักษ์ซื่อสัตย์พักดีมากถึงจะดูซื่อไปหน่อยแต่ก็ขยันและจิตใจดีก็เธอนี่แหละเธอชื่ออะไรข้าน้อยชื่อจางซุยหลานดีต่อไปจะให้เธอคอยดูแลองค์หญิงยกศีรษะขึ้นจงจำไว้ว่าเป็นชีวิตของเธอชีวิตของลูกชายเธอผูกพันอยู่กับองค์หญิงถ้าเขามีข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวทั้งครอบครัวของเธอก็ไม่ต้องมีชีวิตอยู่แล้วข้ารับใช้จะทำตามคำสั่งตายก็ไม่บ่นตรวจสอบพวกมือขวานี่มีประโยชน์อะไรสามารถวางแผนใหญ่โตในวังแบบนี้ได้ต้องมีคนสำคัญในวังแน่นอนให้ข้าคิดดูหน่อยฮ่องเฮาหลิวล้มลงแม่ทัพใหญ่แห่งแผ่นดินก็เสียชีวิตแล้วพรรคพวกของพวกเขาก็ถูกกำจัดไปเกือบหมดแล้วใครยังมีแรงจูงใจและความสามารถอยู่ล่ะกำจัดพ่อกับลูกของเราใครจะได้ประโยชน์มากที่สุดแน่นอนว่าคือเจ้าชายคนอื่นแต่มันไม่ถูกต้องนะเจ้าชายคนอื่นไม่ใช่ถูกพระบิดาของคุณจัดการไปหมดแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนฉันเหมือนจะลืมอะไรไปเกี่ยวกับองค์ชายที่6พ่อหล่ะท่านยังมีลูกชายอีกคนองค์ชายที่6เสี่ยวจิงอันปีนี้8 ขวบแม่แท้ๆคือหญิงงามเซียนเพราะตั้งแต่เด็กสุขภาพอ่อนแอจึงไม่มีใครสนใจเขาเลยถูกท่านมองข้ามไปต้องเป็นพระสนมเสียนแน่ๆพ่อของนางเป็นรองเสนาบดีกระทรวงโยธาธิการรับผิดชอบดูแลการบูรณะสวนหลวงของราชวงศ์แถมนางยังเป็นลูกพี่ลูกน้องห่างๆของฮองเฮาหลิวความสัมพันธ์กับตระกูลหลิวนั้นลึกซึ้งมากถ้าฮองเฮาหลิวล้มลงนางก็กลัวจะถูกชำระความเลยตัดสินใจทำให้ถึงที่สุดเป็นฝ่ายเริ่มก่อนดีที่สุดข้าเราเถอะลูกชายของเขาเสี่ยวจิงอันคือบุตรชายคนเดียวของเจ้าในที่สุดอำนาจบัลลังก์ก็จะเป็นของแม่ลูกคู่นี้ใช่ไหมกลยุทธ์แมงป่องจับแมลงนกหวีดอยู่ข้างหลังหวังเต๋อเสด็จไปยังพระราชวังฉางชุนข้าจะไปดูเองสนมเสียนนี่ข้ารับใช้กลับทูลฝ่าบาทพระบิดาลุกขึ้นเถอะยังไม่ดีขึ้นเลยสินะกลับไปยังเหมือนเดิมเลยนะฝ่าบาทหมอหลวงบอกให้พักผ่อนเงียบๆออสการ์ยังค้างคาเขาอยู่เลยด้วยชุดทองคำเล็กๆการแสดงของเขาเก่งกว่าคนโง่อย่างหลิวรั่วเหยียนมากเลยแล้วอันนี้ก็เป็นนักแสดงนำด้วยดูสิเขาหายใจสม่ำเสมอสายตาแจ่มใสไม่มีแม้แต่ท่าทีป่วยเลยสีหน้าที่ซีดเสี่ยวนี้คงใช้แป้งข้าวเหนียวปกปิดแน่ๆใช่ไหมรู้สึกผิดใช่ไหมกลัวพระราชบิดาจะตรวจชีพจรแล้วพบว่าลูกชายของท่านไม่มีอาการป่วยเลยข้าทราบมาว่าเมื่อวันเกิดเรื่องท่านไม่ตกใจใช่ไหมข้าทราบข่าวแล้วจริงๆแล้วมันน่าตกใจมากเจ้าหญิงองค์ที่3และคนอื่นๆข้าทนไม่ได้นอนไม่หลับทั้งคืนใช่แล้วข้าก็รู้สึกเศร้าใจมากดังนั้นเรื่องนี้ข้าจะต้องสืบสวนให้ถึงที่สุดเมื่อครู่นี้องครักษ์มังกรได้มารายงานบอกว่าพบเบาะแสบางอย่าง
ฮ่าฮ่านั่นมันยอดเยี่ยมจริงๆต้องนำตัวฆาตกรมาลงโทษให้ได้เพื่อเป็นการปลอบใจดวงวิญญาณของเจ้าหญิงและเจ้าชายที่อยู่บนสวรรค์ดูสิมือในแขนเสื้อของเขาได้กำแน่นแล้วเขากำลังตื่นเต้นสิ่งที่เขาอยากรู้ที่สุดตอนนี้คือคุณค้นพบอะไรแน่บังเอิญจริงๆนักรบเงามังกรพบผงยาเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุหลังจากตรวจสอบโดยโรงพยาบาลหลวงนี่คือยาลึกลับจากดินแดนตะวันตกที่เรียกว่าซูจินซาไม่มีสีไม่มีรสแต่สามารถกัดกร่อนหญ้าได้อย่างช้าๆผู้ที่ทำลายเส้นเชือกที่ยึดหินภูเขาใช้ยานี้ทำให้เชือกขาดออกและมีสิ่งที่ชั่วร้ายเช่นนี้ใช่แล้วที่น่าสนใจก็คือบันทึกของโรงพยาบาลหลวงแสดงให้เห็นในวังตอนนี้มีเพียงคนเดียวที่ขอรับยาชนิดนี้คือคุณหญิงเซียนเมื่อไม่กี่วันก่อนคุณหญิงพูดว่าเจียงอันเป็นตะคริวต้องการยานวดเพื่อกระตุ้นเลือดฟาบาทท่านสงสัยข้าหรือข้าถูกใส่ร้ายยานั้นเป็นของข้าที่ขอรับจริงๆแต่มันจริงๆแล้วใช้สำหรับเจียงอันนะข้าจะไปทำร้ายเจ้าหญิงและพระโอรสได้อย่างไรข้าไม่เคยมีเรื่องกับใครเพียงแค่ขอให้จริงอันเติบโตอย่างปลอดภัยข้าจะทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไรพระบิดาทรงเห็นชัดพระมารดาของข้าโดนใส่ร้ายเนื้อสับมาแล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่ยอมรับจิตใจดีนะเสียดายที่คุณคิดว่าหลักฐานมีแค่นี้เหรอโง่เกินไปพ่อคุณเป็นรองอธิบดีกรมโยธาเดือนนี้พอดีรับผิดชอบงานซ่อมแซมสวนช่างที่ถูกซื้อมาก็เป็นคนของพ่อคุณทั้งนั้นถึงแม้ว่าพวกเขาจะพูดแข็งแต่ครอบครัวของพวกเขาก็ถูกหลงอิงไว้เชิญไปดื่มชานะคุณคิดว่าพวกเขาจะทนได้นานแค่ไหนคือฉันก็คิดว่าคุณไม่มีความกล้าขนาดนั้นดังนั้นฉันจึงเชิญท่านเฉินดาเรนรัฐมนตรีกระทรวงงานเข้ามาในวังฉันคิดว่าเขาน่าจะให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลแก่ฉันอธิบายหน่อยทำไมช่างฝีมือที่เขาสั่งการถึงได้ปรากฏตัวที่ภูเขาเทียมพอดีแล้วทำไมครอบครัวของช่างเหล่านี้ถึงได้รับเงินปิดปากก้อนใหญ่จากบ้านของคุณเมื่อวานนี้ทำไมคุณถึงรู้เรื่องนี้ได้ชัดเจนขนาดนี้ถึงตอนนี้คุณยังอยากแก้ตัวอยู่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าทำไมฉันต้องแก้ตัวใช่ฉันคือคนที่ฆ่าเขาและก้อนหินนั้นก็เป็นฉันที่ให้คนไปทำให้หลวงฉันแค่ต้องการฆ่าคุณที่เป็นลูกชั่วนี้เอาอะไรมาเป็นเหตุผลหลิวหรูเยี่ยนนั่นมันโง่จริงๆที่มีลูกนอกสมรส5 คนยังได้เป็นจักรพรรดินาหลายปีแต่ฉันให้กำเนิดพระโอรสที่แท้จริงให้กับคุณกลับต้องอยู่ในสถานะต่ำต้อยต้องมองสีหน้าของเขาเอาอะไรมาเป็นเหตุผลที่คุณฆ่าลูกของเขาทั้งหมดในคืนเดียวแต่กลับเหลือเด็กสาวที่เพิ่งเกิดมาแค่คนเดียวเพราะยังทำให้เธอเป็นเจ้าหญิงถูกแล้วลูกชายของฉันล่ะจิ้งอันของฉันล่ะเขาคือบุตรชายคนเดียวของคุณเขาคือจักรพรรดิในอนาคตคุณไม่ยุติธรรมคุณมีอคติพระบิดาท่านเข้าใจผิดพระมารดาไม่ได้ต้องการฆ่าท่านเขาแค่ต้องการฆ่าเด็กนั่นแค่เขาตายคุณก็จะเห็นความดีของฉันข้าคือบุตรชายที่ยอดเยี่ยมที่สุดของท่านโอ้พระเจ้าเด็กคนนี้มีลักษณะเป็นโรคจิตแต่กำเนิดใช่ไหมน่ากลัวเกินไปคนแบบพ่อไม่ควรอยู่ต่อไปเด็ดขาดจริงๆแล้วเป็นลูกชายที่ดีของข้าประกาศพระราชองค์การของข้าสนมเฉินมีจิตใจโหดเหี้ยมวางแผนทำร้ายพระโอรสความผิดที่ไม่สามารถให้อภัยได้บุตรชายของเขาเสี่ยวจริงอันมีนิสัยเย็นชาร่วมมือกันทำชั่วทำให้ผู้คนโกรธแค้นข้าจะทำให้เจ้าทั้ง2 แม่ลูกสมปรารถนาเจ้าไม่บอกหรอกหรือว่าเขาคือจักรพรรดิในอนาคตดีงั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระราชวังชางชุนจะเปลี่ยนชื่อเป็นพระราชวังหยงอันเจ้าเป็นจักรพรรดิของพระราชวังหยงอันเขาคือจักรพรรดิที่นี่ทุกวันข้าจะส่งคนไปนำอาหารของคน1 คนมาให้ส่วนอาหารนั้นจะเป็นของจักรพรรดิหรือจักรพรรดิเด็กก็แล้วแต่ดูสิว่าความสัมพันธ์แม่ลูกของพวกคุณลึกซึ้งแค่ไหนคุณหนูไม่ใช่หรือเจ้ามารร้ายเจ้าจะต้องตายอย่างน่าสังเวชพระบิดาข้าผิดแล้วข้าจะไม่กล้าทำแบบนี้อีกแล้วอาฮาอาฮาฟาบาทอย่าขาดจากสนมเอกหญิงเฟยเข้าไปในพระราชวังฉางชุนอัครเสนาบดีเฉินหยวนสอนลูกสาวไม่ถูกวิธีปล่อยปละเลยภรรยาน้อยก่อให้เกิดภัยใหญ่ถูกปลดออกจากตำแหน่งและยึดทรัพย์
ถูกลดสถานะเป็นสามัญชนไม่ให้กลับมาใช้ใหม่อีกพ่อเปลี่ยนไปแล้วนะทำไมถึงใจดีขนาดนี้กับคนแบบนั้นแค่ลดสถานะให้เป็นพลเมืองธรรมดาฆ่าเขาเถอะมันถูกเขาเกินไปข้าจะให้เขามีชีวิตอยู่ข้าจะให้เขาได้เห็นด้วยตาของเขาเองว่าลูกสาวที่เขารักที่สุดและหลานที่เขาหวังไว้มากที่สุดจะฆ่ากันเองในวังนั้นอย่างไรค่อยๆเน่าเปื่อยไปข้าจะให้เขาต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับความเสียใจและความเจ็บปวดนี่แหละคือการลงโทษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขาเจ้าก็โหดใช่ย่อยฆ่าคนแล้วทำลายจิตใจกลยุทธ์นี้เล่นได้เก่งจริงๆจัดการพวกฝ่ายฮั่นเฟยเสร็จแล้วพระบิดาได้กลายเป็นคนเดียวที่โดดเดี่ยวจริงๆพระองค์ไม่ไว้วางใจใครอีกต่อไปนอกจากข้าซึ่งอยู่ในอ้อมแขนพระองค์ตั้งแต่บัดนั้นข้าซึ่งเป็นเจ้าหญิงใหญ่แห่งการคุ้มครองประเทศและเป็นผู้ดูแลแผ่นดินนินอันกลายเป็นเพียงจุดอ่อนที่สุดของพระราชาเท่านั้นทูตจากเผ่าพันธุ์เหนือสายตาของเจ้ามันไม่ปกติเลยนะซ่อนมีดไว้ในรอยยิ้มของขวัญที่พวกเขาส่งมาในปีนี้น้อยกว่าปีก่อน2%ดูเหมือนว่าจะไม่มีเจตนาดีฉันเดาว่าพวกเขาคิดว่าเราเพิ่งผ่านความวุ่นวายมาประเทศอ่อนแอเลยฉวยโอกาสเอาผลประโยชน์ราชาแห่งนั้นหยวนกลับค่อนข้างซื่อสัตย์แต่พ่อค้าคนนั้นนำเครื่องประดับมาดูดีทีเดียวสามารถสร้างรายได้ให้กับทางประเทศพระมหากษัตริย์ตาโตที่เคารพข้าพระพุทธเจ้ามาในนามของมหาอุปราชเพื่อแสดงความปรารถนาดีอย่างสุดซึ้งถึงพระองค์และเจ้าหญิงน้อยที่ทรงคุณค่ามหาอุปราชยังกล่าวอีกว่าเพื่อแสดงถึงมิตรภาพระหว่างสองประเทศของเราพระองค์ยินดีที่จะให้พระธิดาที่สวยที่สุดของพระองค์แต่งงานกับพระองค์ขอให้ความสัมพันธ์ของเรายั่งยืนตลอดไปมาแล้วหางของจิ้งจอกโผล่ออกมาแล้วนี่มันตั้งใจจะส่งสายลับมาแทรกซึมที่เมอิจิใช่ไหมพ่อห้ามตอบตกลงเป็นอันขาดถ้าพ่อกล้าหาแม่เลี้ยงให้ฉันจะร้องให้พ่อดูขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีของท่านดานอีเพียงแต่ข้าเพิ่งเผชิญกับความไม่โชคดีในครอบครัวใจข้าหม่นหมองยังไม่มีแผนที่จะตั้งราชทายาทใหม่ในตอนนี้เป็นอย่างนี้เถอะข้าพูดมาว่าเจ้าชายแห่งแคว้นหนานเว่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยและเจ้าหญิงจากเผ่าเหนือมารเป็นที่รู้จักในเรื่องความงามและความดีงามเป็นอย่างนี้ข้าจะเป็นผู้ตัดสินใจเองจะให้เจ้าหญิงแต่งงานกับเจ้าชายแห่งแคว้นหนานเว่ยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะไม่สวยงามได้อย่างไรสูงจริงๆวันหนึ่งน้ำไผ่ก็จะพัดมาทำให้หนานเยเว่และเบตี้สงสัยซึ่งกันและกันสุนัขกัดกันและยังตีหนานเยเว่กษัตริย์ด้วยให้เขารู้ว่าใครคือเจ้านายพ่อท่านมีทักษะในการวางแผนอย่างจักรพรรดิที่ยอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆทำไมล่ะทั้งสองท่านคิดว่าข้าทำหน้าที่เป็นสื่อกลางไม่ดีหรือข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระกรุณาเหตุการณ์ทางการทูตจึงถูกคลี่คลายอย่างง่ายดายพระบิดาใช้การกระทำเพื่อบอกทุกคนแม้ว่าต้าหยางเพิ่งจะประสบกับการก่อกบฏเขายังคงเป็นจักรพรรดิผู้เหี้ยมโหดที่ควบคุมโลกศัตรูในอนาคตยังมีอีกมากแต่เราไม่กลัวอะไรฟ้าและดินมีสีดำและเหลืองจักรวาลกว้างใหญ่ตัวอักษรนั้นอ่านว่าเซ่อเฉียงไม่ใช่จ่ายอึ่งรู้แล้วว่าพระบิดาได้ยินเสียงดีจริงๆ15 ปีผ่านไปเหมือนแค่เสี้ยววินาทีนางนอนในอ้อมแขนตอนยังเป็นทารกน้อยตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงผู้ปกป้องประเทศและเป็นผู้ดูแลแผ่นดินที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้วพระบิดามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับข้าครูที่ดีที่สุดฝีมือการต่อสู้ที่ดีที่สุดและความรักของพระบิดาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาไม่เคยแต่งงานอีกเลยในห้องหอแทบไม่มีความหมายปัจจุบันในราชสำนักได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากตระกูลใหญ่ๆถูกถอนรากถอนโคนแทนที่ด้วยลูกหลานจากตระกูลยากจนที่พระราชาทรงสนับสนุนพวกเขามีความจงรักภักดีต่อพระราชาอย่างสุดซึ้งและต่อฉันในฐานะเจ้าหญิงที่ไม่มีอำนาจก็มีความเคารพอย่างยิ่งพวกเขาทั้งหมดรู้แม้ว่าฉันจะยังเด็กแต่ฉันคือผู้ตัดสินใจเงาของจักรวรรดิ15 ปีที่ผ่านมาพระบิดาทรงจัดการเรื่องสำคัญของกองทัพไม่เคยหลีกเลี่ยงฉันการสื่อสารของเรามีเพียงเราที่เข้าใจพระองค์ทรงดูรายงานฉันดูพระพักของพระองค์เขาฟังเสียงในใจของฉันให้คำแนะนำเขาเราพ่อกับลูกใช้วิธีที่แปลกประหลาดที่สุดและมีความเข้าใจกันมากที่สุดปกครองอาณาจักรใหญ่นี้15 ปีแห่งความสงบสุขจนถึงวันนี้หมาป่าได้อ้วนขึ้นแล้วสุดท้ายก็ต้องกัดคนอาชิน่าหยง300,000 ม้าทองแดง15 ปีที่ผ่านมาเรากำลังฟื้นฟูพวกเขาก็กำลังอดทนรอคอยหนิงอันคุณคิดว่าไงสงครามนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้และสงครามนี้ต้องชนะไม่เพียงแต่ต้องชนะยังต้องชนะอย่างสวยงามต้องทำให้พวกเบมานแตกสลายเพื่อแลกกับสันติภาพของเราตลอด50 ปีข้างหน้าจะต้องทำอย่างไรทหารมา300,000 นายแต่พวกเขามีจุดอ่อนที่ร้ายแรงคือการขนส่งถ้าเส้นทางอาหารถูกตัดขาดไม่ถึงครึ่งเดือน
กองทัพ300,000 คนก็จะพ่ายแพ้โดยไม่ต้องต่อสู้พระองค์พูดถูกต้องแล้วแต่ข้าพเจ้าคิดว่าเพียงแค่ตั้งรับไม่ออกไปก็จะทำให้พวกเขาเหนื่อยล้าได้นี่คือกลยุทธ์ที่ปลอดภัยที่สุดไม่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอาชินาเซียงไม่ใช่คนโง่ในเมื่อเขากล้าระดมพล300,000 นายแสดงว่าเขาคิดไว้แล้วเส้นทางถอยหลังฉันเดาว่าเขาจะแบ่งทัพเป็น2 ทางอีกทางจะอ้อมไปทางทะเลทรายทางตะวันตกจากที่เราไม่คาดคิดบุกเข้ามาในแผ่นดินของเราทะเลทรายแห่งนั้นถูกเรียกว่าทะเลแห่งความตายม้าและคนไม่สามารถผ่านได้โดยปกติแล้วไม่สามารถผ่านได้แต่ถ้าพวกเขาหักแหล่งน้ำใหม่ได้ล่ะมีพ่อค้าจากตะวันตกขายเครื่องมือขุดบ่อน้ำจำนวนมากไปทางเหนือตอนนั้นเราเข้าใจว่าเพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนแต่ตอนนี้คิดดูแล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขาคือการขุดหาทางออกในทะเลแห่งความตายเพื่อเปิดช่องทางสู่ชีวิตนิ่งอันคุณคิดว่าอย่างไรเราควรจะรับมืออย่างไรเพื่อใช้แผนของพวกเขากลับมาพระองค์หมายถึงอันดับแรกประตูเมืองหยานเหมือนยังคงมีทหารรักษาแน่นหนาเพิ่มแรงงานก่อสร้างตลอดทั้งวันทั้งคืนยิ่งสร้างเสียงดังมากเท่าไหร่ยิ่งดีต้องให้อาชื่อหน้าส่งเห็นจดหมายเราได้ตกหลุมพรางของเขาแล้ว2 ระดมพลทหารม้าเกราะดำที่เก่งที่สุด200,000 นายของประเทศเราลับเดินทางไปยังชายแดนตะวันตกที่ทางออกของทะเลทรายถึงตาข่ายขนาดใหญ่รอให้พวกเขาติดกับดักเองทหารม้าหน่วยนั้นเพียงแค่กำจัดหน่วยนี้ให้หมดแนวป้องกันจิตใจของอาชินาทรงจะพังทลายอย่างสิ้นเชิงแต่ยังไม่พอขั้นตอนที่3ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดตัดเสบียงอาหารกองทัพเบอร์แมน300,000 นายเสบียงของพวกเขาจะต้องถูกส่งผ่านเส้นทางที่กำหนดจากด้านหลังเราจะส่งม้าลำเลียงที่ดีที่สุดออกไปเหมือนมีดแหลมตัดขาดเส้นทางการส่งเสบียงของพวกเขาเผาเสบียงให้หมดถึงตอนนั้นจิตใจของทหารจะสั่นคลอนขวัญกำลังใจจะหมดสิ้นทัพ300,000 คนก็แค่กลุ่มแกะที่รอถูกเชือดอ้ายหนิงโตขึ้นแล้ว宁安长大了ทำตามที่เจ้าหญิงพูดเถอะสงครามนี้ข้าจะออกศึกด้วยตัวเอง要御驾亲征เรื่องราวในราชสำนักทั้งหมดให้เจ้าหญิงตัดสินใจเหมือนข้าอยู่ที่นั่นพวกเราจะทำตามคำสั่งท่านพ่อสบายใจได้เลยมีฉันอยู่ที่บ้านเธอรับผิดชอบในการขยายดินแดนฉันรับผิดชอบในการรักษาอาณาจักร5พ่อแม่ลูกเราร่วมมือกันโลกนี้จะไม่มีคู่ต่อสู้แล้วออกเดินทางกันเถอะบิชิเชิญคือไม้เท้าของพี่ใหญ่องค์ชายยังเด็กและเป็นผู้หญิงคนหนึ่งจะรับภาระอันใหญ่หลวงนี้ได้อย่างไรการกระทำนี้ขัดต่อประเพณีบรรพบุรุษยิ่งเป็นการดูหมิ่นคัมภีร์ของนักปราชญ์นี่คือเรื่องสำคัญของราชสำนักจะมองเป็นเรื่องเล่นๆได้อย่างไรพูดเสร็จหรือยังถ้าพูดเสร็จแล้วก็ลากออกไปท่านต้องการ80ให้พวกเขาตั้งสติให้ดีตอนนี้ใครเป็นคนตัดสินห้ามท่านตั้งแต่โบราณมาบอกว่าข้าราชการไม่มีความผิดท่านจะให้คนตายเพราะคำพูดได้อย่างไรท่านขุนนางจะขอความเห็นใจให้พวกเขาหรือไม่ถ้าอย่างนั้นท่านไปกับพวกเขาเถอะยังมีใครที่มีความหมายไหมดีแล้วถ้าไม่มีความหมายงั้นก็เริ่มทำเรื่องสำคัญกันเถอะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังข้าพเจ้าให้ท่านในเวลาครึ่งเดือนนี้จะหาสิ่งสนับสนุนแนวหน้าให้เพียงพอสำหรับ3 เดือนถ้าขาดไปแม้แต่1 มื้อให้เอาหัวมาหาข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะรับคำสั่งจากท่านและให้กรมโยธาทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนสร้างอาวุธใหม่จำนวน 10,000 ชิ้นต้องส่งถึงประตูยานเหมือนภายใน1 เดือนกระทรวงกลาโหมตรวจสอบเงินชดเชยของทหารทั้งหมดก่อนสงครามต้องส่งถึงมือครอบครัวของทหารทุกคนหากมีการทุจริตจะลงโทษทั้ง3 ตระกูลไม่ใช่เจ้าหญิงน้อยที่หลบอยู่ใต้ปีกของพระราชาอีกต่อไปฉันคือเสี่ยวหนิงอันผู้สืบทอดที่แท้จริงของจักรวรรดิ555หลังจากพระบิดาเสด็จสวรรคตหนูในท่อระบายน้ำต่างก็โผล่หัวออกมาข่าวลือการทรยศ
敌背叛。 พวกเขาคิดว่าฉันอ่อนแอและถูกหลอกง่าย แต่พวกเขาลืมไปหลงเงาไว้คือดาบที่คมที่สุดที่พระบิดาทรงมอบให้ฉัน 锋利的刀， เสียงไม่กลมกลืนหายไปแล้ว 消失了。 เครื่องจักรสงครามของอาณาจักรนี้ ในที่สุดก็เริ่มทำงานเต็มกำลังในมือของฉันแล้ว 开始全速运转。 พ่อจ๋าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี กองทัพม้าเหนือของซีป่วนที่มี50,000 นาย อีก3 วันก็จะออกจากทะเลทรายแล้ว ทัพเกราะทมินได้วางตาข่ายเอาไว้แล้ว รอให้พวกเขาเข้ามา ทหารมากขาดเสบียงก็ออกเดินทางแล้ว เพียงแค่ไฟไม่เสบียง คุณก็สามารถเริ่มการโจมตีครั้งใหญ่ได้ ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงที่ซ่อนอยู่ใต้ปีกของพระราชาอีกต่อไป ฉันคือเสี่ยวหนิงอัน ผู้สืบทอดที่แท้จริงของจักรวรรดินี้555หลังจากพระราชาทรงจากไป 父皇离开后， หนูในท่อระบายน้ำก็โผล่ออกมา 钻了出来。 ข่าวลือร่วมมือกับศัตรู 通敌， หักหลังพวกเขาคิดว่าฉันอ่อนแอ 他们以为我软弱可欺 แต่，พวกเขาลืมไป 但他们忘了 หลิงอิงเหวยคือมีดที่คมที่สุดที่พ่อจักรพรรดิทิ้งไว้ให้ฉัน 锋利的刀， เสียงที่ไม่กลมกลืนหายไป 消失了。 เครื่องจักรสงครามของจักรวรรดิ 机器 ในที่สุดก็เริ่มทำงานเต็มที่ในมือของฉัน 开始全速运转。 พ่อ ทุกอย่างเรียบร้อย ทหารม้าชาวเหนือ50,000 คนจากซิโปนา อีก3 วันจะออกจากทะเลทรายแล้ว กองทัพเหล็กดำได้วางแผนดักไว้แล้ว แค่รอให้พวกเขาเข้ามา ทหารม้าสายฟ้าที่ขาดเสบียงก็ออกเดินทางแล้ว เพียงแค่ไฟไม่เสบียง คุณก็สามารถเริ่มการโจมตีครั้งใหญ่ได้ ข่าวดีข่าวดี 双捷报！ จดหมายฉบับแรกจากแม่ทัพหลีมู 全甲军大将军李牧 ที่ได้ทำลายล้างทหารใหม่ 50,000 คนของเบอร์มาที่ภูเขาคุนหลุน ไม่มีผู้รอดชีวิต จดหมายฉบับที่ 2 จากแม่ทัพกัวชวีปิงนำทหารมาเบา 3,000 นาย รีบเดินทาง 1,000 ไมล์เผาคลังเสบียงของเบอร์มานล้านตันเสบียงถูกเผาทิ้ง 付之一炬。 ขอจงมีชีวิตยืนยาว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระองค์ทรงดีใจเร็วเกินไป 早了， การต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น 刚刚开始。 การโจมตีห้ามถอยหลัง 是退， ใครกล้าถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียว ข้าไม่ปราณีทำลายประตูเยี่ยม 打破雁门关， เราต้องมีชีวิตอยู่ 下去。 อ่ะข้าอ่ะจักรพรรดิหยวนใหญ่เอาชีวิตมา 拿命来！ อ่ะ อาชินาเสี่ยวตายแล้ว ผู้ที่ยอมแพ้ไม่ต้องตาย ในสงครามนี้พระบิดาไล่ล่าอย่างต่อ 往一 เนื่อง 路追杀， ข้ามกำแพงเมืองใหญ่ ลึกเข้าไปในใจกลางทุ่งหญ้า ตั้งแต่นั้นมาทางเหนือก็ไม่มีชนเผ่าปาเถื่อนอีกต่อไป เหลือเพียงกรมปกครองมองโกรทางเหนือของราชวงศ์ตาโต 漠北都护府 พระบิดาทำความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีใครทำได้ 之功。 อาหาบุตรขอถวายความเคารพและยินดีที่พระบิดากลับมาชนะสงคราม ดีนิ่งอันของข้าทำได้ดีมาก 朕的宁安做得很好。 ในอ้อมกอดของพระบิดา เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความปลื้มปิติ และความไว้วางใจอย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้
ไม่อาจแยกออกจากข้าที่อยู่เบื้องหลังการวางแผนในหลวงข้ารุ่นชรามากแล้วเกรงว่าจะดูแลบ้านเมืองไม่ไหวถอยจากตำแหน่งเป็นพระมหากษัตริย์สูงสุดราชบัลลังก์สืบทอดโดยเจ้าหญิงผู้คุ้มครองประเทศและเป็นผู้ดูแลราชการสูงสุดเสี่ยวหลินอานรับทราบพระองค์ท่านอย่าได้ทำเช่นนั้นเลยตั้งแต่โบราณมามีแต่พระโอรสเท่านั้นที่สืบทอดบัลลังก์ไม่เคยมีหญิงสาวเป็นกษัตริย์มาก่อนนี่เป็นการทำลายระเบียบธรรมเนียมขอฝ่าบาททรงถอนพระราชโองการขอฝ่าบาททรงถอนพระราชโองการพอแล้วความสามารถของหนิงอันเหนือกว่าหม่อมฉัน10 เท่าเขาได้เป็นจักรพรรดิถือเป็นโชคดีของแผ่นดินเป็นโชคดีของประชาชนใครไม่ยอมรับก็เท่ากับเป็นศัตรูกับหม่อมฉันเป็นศัตรูกับตาโตเพศไม่มีความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้าพลังที่แท้จริงดูเหมือนไม่มีความหมายพวกเขารู้ฉันได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามีความสามารถในการควบคุมจักรวรรดิอันใหญ่โตนี้เส้นทางนี้ยาวไกลและก็โดดเดี่ยวแต่ฉันใส่ใจเพราะมีคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังฉันเสมอคุกเข่าขอพระจักรพรรดิทรงพระเจริญยิ่งยืนนานลุกขึ้นเปลี่ยนราชการเป็นอายุยืนขอให้แผ่นดินแห่งใดอย่างสงบสุขตลอดไปพระบิดาเป็นจักรพรรดิได้อย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างรู้สึกเหนื่อยแต่ก็เต็มไปด้วยความหมายก็เป็นแบบนั้นแหละพ่อหนานอันเสียใจที่สุดในชีวิตคือแม่ของเจ้าตอนนั้นสนใจแต่แผ่นดินเลยเธอจึงเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นเข้ามาได้แต่สิ่งที่พ่อรู้สึกโชคดีที่สุดในชีวิตคือมีเจ้าคือของขวัญเดียวและดีที่สุดของพ่ออย่าเพิ่งพูดคำหวานเหล่านี้เลยทำให้ข้ารู้สึกอยากร้องไห้ฮ่าพูดไม่ออกเลยต่อไปนี้อาณาจักรนี้จะมอบให้เธอพ่อเชื่อว่าเธอจะเป็นจักรพรรดิที่ดีกว่าพ่อพระบิดาโปรดวางใจอาณาจักรอันกว้างใหญ่ลูกสาวจะดูแลให้ดีฉันจะทำให้แผ่นดินนี้กลายเป็นราชวงศ์ที่ยั่งยืนตลอดกาลพระบิดาได้พบกับจุดหมายสุดท้ายของท่านแล้วแต่ตำนานของฉันเสี่ยวหนิงอันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นประวัติศาสตร์จะบันทึกไว้ยุคใหม่ที่เราผู้หญิงร่วมกันสร้างขึ้นนี้ปณิธานแห่งยงอัน